นะร้านน้ำรีซาวนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูเบอร์โทรนิดนึงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผมขอไปนี่นะครับเบอร์โทรตามนี้นะครับช่างโอมนะครับผม0811352009นะครับถามก่อนเลยครับถามแบบง่ายๆเลยนะครับว่างบเยอะ35,000นะครับจบที่35,000นะครับอันนี้ดอกกี่นิ้วนะครับ10 นิ้วแล้วก็จะมีด้านในจะเป็นใช้ฟอนต์เดิมจากโรงงานใช่แต่ตัวแปลงสัญญาณนะจะดีนิดนึงใช้ตัวนี้คืออันนี้จากโรงงานเลยใช่ไหมครับได้ฟอนต์ตัวนี้จากโรงงานเพราะส่วนมากเดี๋ยวนี้ฟอนต์จากโรงงานมาก็เป็นอย่างนี้เกือบหมดแล้วนะใช่ก็ถ้าจะเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันก็น่าจะเสียดายก็ใช่ถ้าพูดกันจริงๆใช่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ช่างไทยเก่งแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียตรงอย่างตรงนี้ว่าจอเดิมเนี่ยมันจะแบบดูหนังเวลาขับไม่ได้นะเดี๋ยวนี้
เรียกว่าเดิมๆทั้งหมดเลยเนาะ ถ้า SD SD ไม่ตกแพงนะใช่มีหน้ากากตรงรุ่นก็มีแต่มันจะแพงหน่อยหน้ากากมันรู้สึกจะ2,000 กว่าบาทหน้ากากมันมีตัวบางตัวหนามันเป็นตัวหนา